คืนนั้นจันหอมและครอบครัวพักอยู่บ้านพักชายทะเลพ่อกับแม่นอนหลับไปแล้วแต่จันหอมนอนฟังเสียงคลื่นอยู่ยังไม่หลับเธอได้ยินเสียงเรียกเบาๆจันหอมจันหอมนี่ฉันเองจันหอมชะโงกหน้ามองดูที่กระจกหน้าต่างเธอเห็นเด็กหญิงอายุประมาณเท่าเธอคนหนึ่งกำลังนั่งอยู่บนหลังเต่าตัวใหญ่แสงจากจันทร์วันเพ็ญทำให้มองเห็นว่าเด็กหญิงคนนั้นมีผมสีน้ำเงินประกายเขียวเหมือนสีของน้ำทะเลลึกเด็กหญิงคนนั้นยืนกวักมือเรียกให้เธอเดินลงไปจันหอมเธอลงมาหาฉันหน่อยจันหอมกล้ากลัวใจหนึ่งก็รู้สึกกลัวแต่ความอยากรู้อยากเห็นมีมากกว่าเธอจึงแอบเปิดประตูลงไปหาเด็กหญิงคนนั้นยิ่งเข้าไปใกล้เธอก็เห็นว่ามีเต่าตัวหนึ่งมีขนาดใหญ่มากส่วนเด็กหญิงที่มาเรียกเธอมีผิวสีขาวผ่องเมื่อกระทบแสงจันทร์แล้วเหมือนจะมีรัศมีเรืองรองเปล่งออกจากผิวของเธอเป็นใครจันหอมถามฉันเป็นหลานปู่ของเจ้าสมุทรบ้านฉันอยู่ในทะเลนี้ฉันมาขอบใจเธอที่ช่วยฉันในวันนี้เด็กหญิงคนนั้นตอบแต่เรายังไม่เคยเจอกันเลยนะจันหอมพูดฉันคือปลาน้อยที่ติดในขวดนั่นคือฉันที่เล่นพิเรนไปหน่อยจึงแปลงกายเป็นปลาน้อยแล้วลองเข้าไปอยู่ในขวดดูบังเอิญฉันทำไข่มุกวิเศษหลุดมือตอนแปลงกายจึงไม่สามารถออกมาจากขวดได้ขวดนั้นก็พาฉันลอยตุ๊บป่องจนมาเจอเธอนี่แหละอ๋อเธอเป็นเงือกเหรอไม่ใช่หรอกเงือกก็เป็นอีกพวกหนึ่งฉันก็เป็นอะไรดีล่ะก็เป็นคนเหมือนกับพวกเธอนี่แหละปู่ของฉันเป็นผู้ปกครองทั้งหมดในมหาสมุทรแม่เป็นหัวหน้าเผ่าเงือกพ่อเป็นหัวหน้าเผ่าปูลุงป้าน้าอาก็เป็นหัวหน้าเผ่ากุ้งปูปลาหอยแต่ละเผ่าก็จะมีหมู่บ้านหลายหมู่เป็นเผ่าพันธุ์ย่อยเช่นหมู่บ้านปลาหมึกหมู่บ้านหอยมุกเป็นอย่างนี้ส่วนพวกเราที่เป็นลูกหลานของเจ้าสมุทรจะมีไข่มุกวิเศษคนละ1 เม็ดมันจะทำให้เราสามารถแปลงกายเป็นอะไรก็ได้ที่อยู่ในทะเลเป็นฉลามได้หรือเปล่าจันหอมถามอย่างตื่นเต้นได้สิแต่ฉันไม่เคยหรอกฉลามน่ะเป็นพวกหมู่บ้านดุร้ายเกเรชอบรุกรานผู้อื่นฉันชอบแปลงกายเป็นฟองคลื่นมากกว่าฉันอยากให้ปู่ได้พบกับเธอจังเลยท่านคงจะดีใจที่มีเด็กดีอย่างเธอเพราะเป็นสัญญาณที่ดีว่าในวันข้างหน้ามนุษย์จะมีจิตใจที่โอบอ้อมอารีแล้วบ้านของพวกเราก็จะไม่ถูกทำลายไปมากกว่านี้แต่ฉันก็พาเธอไปหาท่านไม่ได้อ้าวทำไมล่ะจันหอมถามเพราะถ้าปู่รู้ว่าฉันแอบแปลงกายเป็นปลาน้อยเข้าไปอยู่ในขวดพลาสติกจนเกือบเอาชีวิตไม่รอดนี่ปู่คงสั่งห้ามไม่ให้ฉันออกมาจากใต้สมุทรอีกเป็นแน่เป็นงั้นไปฉันอดไปเที่ยวบ้านเธอเลยแต่เธอไม่ต้องห่วงนะฉันยังมีเพื่อนอีกมากมายที่รักท้องทะเลพวกเราได้รับการอบรมสั่งสอนจากพ่อแม่และคุณครูให้เป็นคนที่มีความรับผิดชอบมีวินัยเราจะไม่ทิ้งขยะเกลื่อนกลาดหรือทิ้งลงทะเลให้พวกเธอเดือดร้อนฉันขอบคุณเพื่อนของเธอคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณครูด้วยนะฉันต้องกลับลงไปแล้วล่ะ
ถ้าปู่หาฉันไม่เจอเดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องใหญ่ฉันมีของขวัญจะให้เธอด้วยเด็กหญิงคนนั้นเปิดตลับเปลือกหอยมีไข่มุกแวววาวอยู่ในนั้น1 เม็ดเธอหยิบไข่มุกยื่นให้จันหอมฉันรับของมีค่านี้ไว้ไม่ได้หรอกถ้าแม่เห็นท่านคงคาดคั้นให้ฉันบอกว่าได้มาจากไหนถ้าบอกว่าเธอให้มาแม่ก็คงไม่เชื่อและคงพาฉันไปแจ้งความตามหาเจ้าของเป็นที่วุ่นวายเด็กหญิงเปลี่ยนไข่มุกให้เป็นเปลือกหอยสีสวยแล้วยื่นให้จันหอมอีกครั้งอันนี้ก็ไม่ได้แม่บอกว่ามาเที่ยวทะเลอย่าเที่ยวเก็บเปลือกหอยกลับบ้านเอาไว้ให้เป็นบ้านของปูเสฉวนจันหอมพูดฉันรู้สึกรักคุณแม่ของเธอจังเลยงั้นเอาอย่างนี้นะเวลาเธอมาเที่ยวทะเลฉันจะแปลงกายเป็นฟองคลื่นที่สวยงามและนุ่มนวลที่สุดเราจะได้วิ่งเล่นหยอกล้อกันทั้งวันดีไหมดีเลยฉันชอบฟองคลื่นแล้วเด็กทั้งสองก็หัวเราะพร้อมกันอย่างรื่นเริงคุยกันมาตั้งนานฉันยังไม่รู้จักชื่อเธอเลยจันหอมว่าตรังฉันชื่อตรังหมายถึงลูกคลื่นเด็กหญิงผู้มาจากท้องทะเลตอบงั้นก็แล้วเจอกันนะตรังจ้ะแล้วเจอกันนะจันหอมนิทานจบแล้วค่ะเราฟังเรื่องใหม่นะคะบ๊ายบาย